สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนนะคะเข้าสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูกีรติการเหมือนเดิมนะคะต้องขอโทษนักเรียนทุกคนด้วยนะคะชั่วโมงที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วนะคะคอมพิวเตอร์ของครูพังนะคะเพิ่งซ่อมมานะคะเพิ่งซ่อมเสร็จเนาะก็เลยได้มีเวลาอัดคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้เรียนกันนะคะคราวนี้หลังจากที่เราสอบกลางภาคไปแล้วนะคะก็คือเราได้เรียนจบหน่วยที่แล้วไปแล้วนะคะคราวนี้เราจะขึ้นบทใหม่หรือว่าหน่วยใหม่นั่นเองนะคะหน่วยนี้นะคะหน่วยที่3นะก็จะเป็นหน่วยที่เกี่ยวกับคลื่นและแสงนะคะนักเรียนเตรียมสมุดให้เรียบร้อยนะคะเตรียมสมุดให้เรียบร้อยเขียนวันที่ให้เรียบร้อยคราวนี้สมุดนะคะคุณครูจะให้ส่งไฟนอลก็คือปลายภาคนะคะให้ส่งปลายภาคนะเก็บสมุดไว้ให้เรียบร้อยใครมีสมุดแล้วเขียนวันที่ให้เรียบร้อยแล้วหนูขึ้นหัวข้อว่าหน่วยที่3นะคะขออภัยด้วยนะคะลายมืออาจจะนิดนึงนะเพราะว่าใช้เมาส์เขียนนะคะกำลังเก็บเงินซื้อ iPad อยู่นะคะซื้อแท็บเล็ตอยู่ช่วยกันกดไลค์คอมเมนต์ให้ครูเยอะๆนะคะหน่วยที่3คลื่นและแสงค่ะไปซ่อมโน้ตบุ๊กมาไปซ่อมขอนแก่นนะคะเพราะว่ากลัวช้านะคะต้องรีบสอนนักเรียนเนาะหน่วยที่3คลื่นและแสงนะคะหน่วยนี้นะคะเราจะเรียนกันทั้งหมด2บทด้วยกันนะคะบทที่1จะเป็นเรื่องของคลื่นเลยชื่อหน่วยโอ้โหมันอยู่ห่างกันไปไหมเนี่ยขออภัยด้วยนะคะกะมือไม่ถูกนะคะหน่วยที่1ขอโทษบทที่1ก็จะเป็นเรื่องคลื่นนะคะเรื่องคลื่นแบ่งออกเป็น2บทด้วยกันนะคะก็คือเรื่องแรกที่เราจะเรียนวันนี้คือคลื่นกลเลยค่ะนะคะคลื่นกลมีคลื่นกลก็ต้องมีคลื่นอะไรแม่เหล็กไฟฟ้าแม่เหล็กฟอแล้วกันมันเขียนลำบากอะนักเรียน2นะคะเรื่องคลื่นแล้วก็ต้องมีเรื่องแสงนะคะนี่หน่วยนี้เรียนทั้งหมดแค่2บทคือเรื่องคลื่นกับเรื่องแสงทีนี้เรื่องแสงก็จะมีอยู่3บทด้วยกันสามเรื่องด้วยกันนะคะ3เรื่องที่เราจะเรียนก็คือการสะท้อนของแสงการหักเหของแสงแล้วก็ความสว่างนั่นเองนะคะทีนี้ใครที่เขียนหน่วยที่3คลื่นและแสงครูไม่ได้ขีดค่านะนักเรียนคือครูจะขีดเส้นใต้อะนักเรียนคะนะคะใครคลื่นและแสงเรียบร้อยแล้วนักเรียนบรรทัดต่อมาเขียนว่าคลื่นกลเรื่องคลื่นกลคลื่นกลค่ะนะคะเรื่องคลื่นกลเขียนให้เรียบร้อยนะคะใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้แหละไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้มีเพื่อนที่ย้ายมาใหม่นะคะมารับเงิน 2,000 ใช่ไหมพอครูถามว่าเนี่ยหนูเข้าเรียนไหมไม่เห็นเช็คชื่ออะไรเลยนะคะปรากฏว่ายังไม่มีใครดึงเพื่อนเข้ากลุ่มเลยนักเรียนคะครูไม่สามารถที่จะไปตามนักเรียนทุกคนได้เพราะครูก็ไม่รู้ว่า Facebook นักเรียนชื่ออะไรครูก็ไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นเพื่อนกันเรารู้ว่าห้องเราเนี่ยใครเข้ากลุ่มหรือยังไม่เข้ากลุ่มใครส่งงานหรือยังไม่ส่งงานเพราะฉะนั้นนะคะเรียนสงสารเพื่อนด้วยนะดึงเพื่อนเข้ากลุ่มให้ครบนะคะส่วนที่ว่าเขาจะส่งงานไม่ส่งงานนั้นเรื่องของเขานะคะหรือว่าทักไปถามเพื่อนนิดนึงทำไมเธอไม่ส่งงานในหน่วยนี้ทำไมเธอไม่เช็คชื่อนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยยังไม่มีคะแนนเก็บเลยนะคะนะรับผิดชอบตัวเองด้วยเนาะเพราะว่าโตแล้วจะให้ครูไปตามทุกคนคงไม่ได้เพราะว่าครูสอนหลายห้องนะคะหลายคนนะคะต่อค่ะผ่านนะคะใครไม่ทันก็กลับไปดูได้คราวนี้นักเรียนดูภาพซ้ายมือลูกภาพซ้ายมือคือภาพของคลื่นสึนามินักเรียนรู้จักสึนามิไหมสึนามิเกิดขึ้นตอนที่ครูเป็นเด็กประเทศไทยรู้จักสึนามิครั้งแรกเมื่อปี 2547 ช่วงประมาณวันที่29ธันวาคมปี 2540ไม่ใช่29สิประมาณ26เอาเป็นว่าปลายเดือนประมาณวันที่26นี่แหละนะคะประเทศไทยรู้จักสึนามิครั้งแรกนะคะนักเรียนจะมองเห็นด้วยตาเปล่าอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นคลื่นในแม่น้ำคลื่นบนผิวน้ำคลื่นในทะเลเรามองเห็นอยู่แล้วเราก็เลยรู้ว่ามันเป็นคลื่นนะนะคะมันเป็นคลื่นคราวนี้ดูภาพขวามือผู้ชายคนนี้กำลังคุยโทรศัพท์อยู่นะคะนักเรียนสามารถมองเห็นคลื่นโทรศัพท์นี้ไหมลูกมองเห็นไหมไม่เห็นนะคะเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ว่าเวลาที่เราใช้โทรศัพท์ในการพูดคุยติดต่อกับคนอื่นเนี่ยโทรศัพท์เนี่ย
มันจะเคลื่อนที่จะรับส่งสัญญาณยังไงนะคะ มันส่งสัญญาณโดยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะโทรศัพท์เรามองไม่เห็นคลื่นมันแต่มันส่งสัญญาณโดยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งเราจะไปเรียนในบทต่อไปนะคะเราไม่สามารถมองเห็นได้แต่ว่าไอ้คลื่นเนี้ยคลื่นซ้ายมือคลื่นสึนามิเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้นะคะคราวนี้สึนามิเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆเนาะสึนามิที่เกิดในประเทศไทยเมื่อปี 2547 มันเกิดขึ้นเพราะเกิดแผ่นดินไหวอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยได้ชื่อว่าประเทศที่เป็นประเทศที่อยู่ในวงแหวนแห่งไฟนะคะเพราะว่าเขาจะมีภูเขาไฟเยอะมากแล้วเกิดการปะทุของภูเขาไฟเยอะมากนะคะพอนักเรียนคิดภาพจิ๊กซอว์รู้จักจิ๊กซอว์เนาะเราจะต่อจิ๊กซอว์เป็นแผ่นโลกของเราก็เหมือนกันพื้นแผ่นดินที่เราอยู่เนี่ยก็จะเป็นแผ่นคล้ายๆจิ๊กซอว์มีการต่อกันแบบนั้นนะคะมีการต่อกันแบบนั้นคราวนี้เมื่อมันเกิดการเคลื่อนที่ของแผ่นใดแผ่นหนึ่งนะคะมันเกิดการเคลื่อนที่ของแผ่นใดแผ่นหนึ่งมันก็จะคล้ายๆกับยังไงดีอะคือเราเลื่อนจิ๊กซอว์ออกอะประมาณว่าเราเลื่อนจิ๊กซอว์ออกเราจะเรียกว่าการเกิดแผ่นดินไหวหรือว่า earthquake เนี่ยมันก็จะเกิดการอย่างน้ำที่มันอยู่ในขวดปกติมันก็จะอยู่นิ่งๆใช่ไหมคะถ้ามันเกิดการถ้าเราเขย่าลูกเขย่าแรงเขย่าแรงขึ้นมันก็จะเกิดคลื่นน้ำที่แรงขึ้นถูกไหมมันก็เหมือนแผ่นดินไหวถ้าแผ่นดินไหวเกิดแรงมากก็จะเกิดผลกระทบก็คือเกิดสึนามิได้รุนแรงมากขึ้นเท่านั้นนะคะทีนี้สึนามิที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมันเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขนาดประมาณ9นะคะประมาณ9นะคะอยู่นักเรียนรู้ไหมว่าจุดที่เกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศอินโดนีเซียอยู่ห่างจากประเทศไทย600 กิโลเมตรนักเรียนคะ600 กิโลเมตรพูดง่ายๆตอนนี้เราอยู่สารคามมหาสารคามห่างจากกรุงเทพเนี่ยประมาณ400-500 กิโลเมตรไหมคือไกลกว่ากรุงเทพอีกเกิดแผ่นดินไหวที่อยู่ไกลกว่ากรุงเทพแต่ได้รับผลกระทบอยู่มหาสารคามนักเรียนคิดว่ามันรุนแรงมากไหมล่ะนะคะ600 กิโลเมตรเกิดแผ่นดินไหวนะคะแล้วก็เกิดสึนามิเข้าทำลายชายฝั่งประเทศใดที่อยู่ติดกับชายฝั่งจะเกิดสึนามิทั้งหมดนะคะประมาณ14ประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วยและคนตายในสึนามิทั้งหมดประมาณ200,000 กว่าคนเฉพาะประเทศไทยมีคนตายจากสึนามิประมาณ 5,300 คนนักเรียนว่าเยอะไหม 5,300 คนคิดดูนะมัธยมยังเรามีนักเรียนอยู่ประมาณ 400-500 คนบวกกับนาเชือกอีก 2,000 กว่าคนบวกกับพายักประมาณ 3-4 โรงเรียนรวมกันลูก 3-4 โรงเรียนรวมกันแต่ถ้านักเรียนคิดภาพ 5,300 คนไม่ออกนะคะเยอะมากนะคะมีคนตายจากสึนามิเยอะมากนะคะคือนักเรียนสามารถไปเซิร์ชดูใน YouTube ได้นะความรุนแรงของมันเพราะว่านักเรียนทุกคนมีโทรศัพท์เนาะนักเรียนสามารถเข้าถึงสื่อออนไลน์ได้ง่ายๆนะคะใช้เป็นประโยชน์คราวนี้ต่อเนี่ยภาพเนี้ยเมื่อกี้ครูสอนไปเดี๋ยวขอลบนิดนึงไม่ใช่ย้อนกลับได้ไหมย้อนไม่ได้อีกไม่ปวดหัวจริงๆนะคะคราวนี้เมื่อเปิดสวิตช์ให้หลอดไฟสว่างนะคะกระแสไฟฟ้าหรือแสงที่มันออกมาจากหลอดไฟมันก็จะออกมาในทั่วสารทิศแบบนี้ออกมาในทุกทิศทางนะคะเราสามารถเขียนแทนลูกศรแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงก็คือแสงสามารถเคลื่อนที่ไปได้ในทุกทิศทางนั่นเองนะคะแสงสามารถเคลื่อนที่ไปได้ในทุกทิศทางนะคราวนี้นักเรียนรู้จักระฆังไหมครูวาดรูปสวยครูกล้าพูดเหรอนะระฆังเวลาที่เราไปพระธาตุนาดูนลูกนะคะไปกับผู้บ่าวเรานะลบนิดนึงนะคะระฆังนะคะเราก็จะมีการตีระฆังโดยใช้ไม้ระฆังก็จะเกิดการสั่นดืดๆนักเรียนรู้ไหมว่าเสียงของระฆังมันจะเคลื่อนที่ไปยังไงทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงของระฆังมันก็จะมีการเคลื่อนที่ไปในทุกทิศทางเหมือนแสงไฟเลยนะคะเหมือนแสงไฟจริงเหรอคะครูหนูไม่อยากจะเชื่อสมมุติว่าหนูตีระฆังอยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายมือของครูเนาะฝั่งซ้ายมือเป็นไปได้ไหมที่คนที่อยู่ซ้ายมือจะได้ยินเสียงระฆังคนเดียวไอคนที่อยู่ขวามือจะไม่ได้ยินเสียงระฆังเลยเป็นไปได้ไหมคะเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น
ระฆังมันก็จะมีเสียงของมันเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปทุกทิศทางนะคะคล้ายๆกับแสงของหลอดไฟนั่นเองนะต่อค่ะภาพนี้นะคะเป็นการโยนก้อนหินลงไปในน้ำก็จะจุ้งลงไปแบบนี้ถูกไหมคะน้ำก็จะฟุ้งกระจายขึ้นมาคราวนี้หลังจากภาพนี้นักเรียนคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นดูต่อภาพต่อไปค่ะนี่ค่ะมันจะเกิดนะคะคำควบกล้ำชัดมากค่ะครูคะมันจะเกิดนะคะมันก็จะเกิดเป็นคลื่นน้ำกระจายออกทั่วทิศทางแบบนี้นะคะจริงๆโยนก้อนหินลงไปแค่ตรงนี้เห็นไหมคะมันจะเกิดขึ้นน้ำกระจายออกไปบนผิวน้ำในทุกทิศทางแบบนี้เราเรียกว่าคลื่นกลดูวิดีโอทีนี้จะเป็นสปริงนะคะสปริงกดยังไงนักเรียนกดยังไงนี่ โอ้ยแม่ปวดหัวนะคะ มันเป็นวิดีโออ่ะนักเรียน กดเล่นยังไงเอ่ยนะครับ ดูเหมือนว่ามีการเคลื่อนที่นะครับจากด้านที่คนออกแรงสะบัดไปยังปลาย สังเกตนะคะนะครับนี่เขามีการสั่นสปริงขึ้นต่อมาก็คือริบบิ้นเนี่ยเป็นอย่างไร ลงแบบนี้ถูกไหมคะสั่นสปริงขึ้นลงแบบนี้ให้เรียนสังเกตตรงนี้ค่ะผ้าสีแดงที่เขาผูกไว้ค่ะเคลื่อนที่นะครับไปทางซ้ายขวา ขึ้นลงแล้ว กลับไปกลับมาเช่นเดียวกับ เห็นไหมคะ ทิศทางของการสะบัดเขามีการสั่นสปริงขึ้นลงแบบนี้ขึ้นลงเห็นไหมคะทิศทางการสะบัดมือสะบัดมือขึ้นและสะบัดมือลงเห็นไหมคะทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นดูว่ามันเคลื่อนที่ยังไงสะบัดมือขึ้นสะบัดมือลงขึ้นลงสังเกตเห็นไหมคะผ้าสีแดงเป็นยังไงคะสะบัดขึ้นลงสะบัดขึ้นลงเลยไหมคะเห็นเป็นคลื่นสะบัดถี่ขึ้นซิเป็นยังไงถี่ขึ้นเป็นยังไงก็สะบัดขึ้นลงถี่ขึ้นถ้าครูสะบัดอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือจะสะบัดในแนวเดียวกับความยาวของสปริงหรือสะบัดเข้าออกจากตัวครูนั่นเองให้นักเรียนสังเกตเหมือนเดิมนะครับว่าลักษณะของสปริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็ดูนะคะสังเกตผ้าตรงนี้นะคะผ้าสีแดงที่ผูกไว้นะคะสะบัดให้ดูนะครับบนลวดสปริงคราวนี้มีการสะบัดไปข้างหน้าค่ะสะบัดไปข้างหน้าดูว่ามันเคลื่อนที่ยังไงดูว่าผ้าเป็นยังไงผ้าเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่กลับเราจะสังเกตพบว่าสปริงมีลักษณะที่บางบริเวณอยู่ชิดติดกันนะครับสะบัดใหม่สิลูกสะบัดใหม่ค่ะสะบัดต่อไม่รอแล้วนะผ้าคือมีการเคลื่อนที่ไปยังปลายอีกด้านหนึ่งไปส่วนริบบิ้นนะครับเคลื่อนที่ไปซ้ายขวาซ้ายน่ะเห็นไหมคะจบหรือยังนี่จบแล้วนะคะอย่างนี้ความหมายโอ้ยอะไรขออภัยในสไลด์ของคุณครูด้วยนะคะคราวนี้เรามาดูเมื่อกี้นะคะที่เรียนดูการเคลื่อนที่ของสปริงนะคะมันจะแบ่งออกเป็นคลื่นตามขวางกับคลื่นตามยาวนะคะคลื่นตามขวางกับคลื่นตามยาวเอาสมุดขึ้นมานะคะสมุดขึ้นมาคราวนี้เรามาดูคลื่นตามขวางก่อนคลื่นตามขวางหมายถึงอะไรหมายถึงทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคของตัวกลางเมื่อกี้ก็คือผ้าสีแดงที่ผูกไว้นะคะตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นนะคะมีการตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นไหนล่ะเมื่อกี้มีการสะบัดมือขึ้นถูกไหมคะสะบัดมือลงเห็นไหมคะคลื่นมันก็จะมีการเคลื่อนที่ขึ้นลงนี่คือทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นมันก็จะเคลื่อนที่ไปทางนี้ถูกไหมคะมันจะขึ้นลงไปเรื่อยๆแล้วสะบัดมือเป็นยังไงคะสะบัดมือขึ้นสะบัดมือลงแบบนี้นะคะแบบนี้เราเรียกว่าคลื่นตามขวางนะขวางกับอะไรนี่ไงขวางกับมือเราก็ได้นะคะคลื่นตามขวางเขียนลงไปค่ะ1คลื่นตามขวางนะคะคลื่นตามขวางนะคลื่นกลแบ่งออกเป็น1คลื่นตามขวางนะคะหมายถึงทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคตัวกลางตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นนะคะพูดง่ายๆก็คือ
แนวตั้งฉากกับแนวทางการวางตัวของสปริงอ่ะมันอนุภาคของสปริงมันจะเคลื่อนที่ในแนวตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่นะคะครูคะนี่ง่ายแล้วเหรอคะนะคะมันขวางอยู่อ่ะลูกมันขวางนะคะมันขวางเนี่ยมันขวางอย่างเงี้ยนะคะมันขวางอยู่นะคะเราเรียกว่าคลื่นตามขวางนิดนึงเมื่อกี้นักเรียนขึ้นเรื่องคลื่นกลแล้วใช่ไหมเดี๋ยวอธิบายให้รู้นิดนึงว่าคลื่นกลมีคลื่นอะไรบ้างหนึ่งก็คือคลื่นในสปริงคลื่นสปริงคลื่นในสปริงสองคลื่นในเชือกลูกคลื่นในเส้นเชือกนะคะคลื่นในเส้นเชือกนี่คลื่นกลนะคะหนึ่งคลื่นสปริงสองคลื่นในเส้นเชือกสามมีคลื่นอะไรอีกที่ครูยกตัวอย่างมาเลยคลื่นน้ำคลื่นน้ำมีคลื่นอะไรอีกที่เป็นคลื่นกลที่เป็นคลื่นกลคลื่นเสียงไงคลื่นเสียงมีคลื่นอะไรอีกที่เป็นคลื่นกลทำให้เกิดสึนามิได้คลื่นคลื่นอะไรคะทำให้เกิดสึนามิแผ่นดินไหวทั้งหมดที่ครูพูดมานี้คือคลื่นกลคลื่นกลแบ่งออกเป็น2ประเภท1คือคลื่นตามขวางโอเคนะคะต่อไปค่ะมีคลื่นตามขวางก็ต้องมีคลื่นตามยาวหนูเขียนเลยค่ะ2คลื่นตามยาวค่ะคลื่นตามยาวนะคะหมายถึงทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคตัวกลางที่อยู่ในแนวเดียวกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นสังเกตนะเราผลักสปริงไปถูกไหมคลื่นมันก็เคลื่อนที่ไปเห็นไหมคะมันสิจุ่มอยู่ตรงนี้แล้วมันก็สิคอยเคลื่อนออกไปนะคะห่างชิดห่างชิดห่างไปเรื่อยๆนะคะจำได้ไหมที่เปิดวิดีโอให้ดูเมื่อกี้นะคะแบบนี้แหละเราเรียกว่าคลื่นตามยาวมือเขาซุกไปข้างหน้ามันกับแลนไปทั้งหน้าว่าคลื่นตามยาวแต่ถ้าสมมติมือเขาครูคะอันนี้ไม่ใช่ยาวค่ะนี่ครูขีดขึ้นค่ะครูลบใหม่นะคะมือเขาซุกไปทางนี้คลื่นมันกับเคลื่อนที่ไปทางนี้เห็นไหมคะทิศทางการสะบัดมือกับทิศทางเคลื่อนที่ของคลื่นเป็นไปในทิศทางเดียวกันเราเรียกว่าคลื่นตามยาวแต่ถ้าครูสะบัดมือขึ้นลงเหมือนอันแรกอะแต่คลื่นมันเคลื่อนที่ไปทางเนี้ยมันไปทางเดียวกันไหมไม่ไปทางเดียวกันเราเรียกว่าคลื่นตามขวางโอเคไหมคะฉันสิขวางเท่าไหร่ฉันบอกให้เธอผ่านไปได้ดอกค่ะนะคะโอเคนะคลื่นกลมีอยู่2ประเภท1คือคลื่นตามยาว2คือคลื่นขอโทษ1คือคลื่นตามขวาง2คือคลื่นตามยาวผ่านนะคะต่อไปเรามาดูค่ะถ้าพิจารณาทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นและทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นอนุภาคของตัวกลางคลื่นดังกล่าวจัดเป็นคลื่นประเภทใดเพราะเหตุใดดูนะคะนี่คือคลื่นน้ำโอ้ดูก็รู้แล้วว่าคลื่นประเภทใดนะคะเขาทำอะไรเอ่ยจุดลงไปบนผิวน้ำก็คือจุด A เอาเม็ดโฟมมาวางไว้นะคะมีการคล้ายๆโยนก้อนหินลงไปจุดลงไปนะคะแล้วก็เม็ดโฟมก็มีการเคลื่อนที่หนูคิดว่าเม็ดโฟมมีการเคลื่อนที่อย่างไรนะคะเม็ดโฟมมีการเคลื่อนที่อย่างไรเม็ดโฟมก็จะมีการเคลื่อนที่ขึ้นเนี่ยแบบนี้คล้ายๆเนี่ยขึ้นน้ำเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเม็ดโฟมก็จะเคลื่อนที่ขึ้นลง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 แบบนี้นะคะการที่เม็ดโฟมมีการเคลื่อนที่ขึ้นลงแบบนี้มันเป็นคลื่นตามยาวหรือคลื่นตามขวางยาวหรือขวางตอบถ้าพิจารณาการเคลื่อนที่ของคลื่นทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคตัวกลางคลื่นดังกล่าวจะเป็นคลื่นประเภทใดตอบค่ะยาวหรือขวางคะยาวหรือขวางคลื่นตามขวางค่ะคลื่นตามขวางนะคะเพราะอะไรเพราะว่ามีคำว่าเพราะเหตุใดเรียนต้องอธิบายด้วยนะคะเพราะอะไรลูกทำไมถึงตอบขึ้นตามขวางเพราะอนุภาคของน้ำมันเคลื่อนที่ขึ้นลงในแนวตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นนะคะมันตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของคลื่นนะคะก็เป็นคลื่นตามขวางเฉลยนะคะคลื่นตามขวางนะคะติ้งหนองติ้งหนองนะคะต่อไปค่ะถ้าพบว่าในเวลา
ขอไปค่ะ ถ้าพบว่าในเวลา 5 วินาที เม็ดโฟมเคลื่อนที่ขึ้นลงครบ 8 รอบเม็ดโฟมขึ้นลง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 ไปเรื่อยๆ ครบ 8 รอบพอดี ในช่วงเวลาดังกล่าวเกิดคลื่นขึ้นทั้งหมดกี่ลูกคลื่นกี่ลูกคะขึ้นลงครบ 8 รอบพอดี กี่ลูกคะกี่ลูก 8 ลูกคลื่นพอดีเป๊ะเลยค่ะครูนะคะ เกิดคลื่น 8 ลูกคลื่นนะคะแสดงว่ามันสัมพันธ์กับการขึ้นลงครบ 8 รอบพอดีแน่ๆเลยนะตั้งสังเกตไว้เฉยๆนะคะต่อไปค่ะเส้นนี้อยู่ซ้ายมือของคุณครูอยู่ซ้ายมือของหน้าจอเราเรียกว่าแนวปกติเมื่อไม่มีคลื่นนะคะแนวปกติเมื่อไม่มีคลื่นระยะในแนวดิ่งคือเส้นนี้นะคะระยะในแนวระดับคือเส้นนี้นะคะหน่วยเป็นเมตรมั้งเนี่ย m เนี่ยหน่วยเป็นเมตรนะคะนะดูนะนี่คือแนวปกตินะไม่มีคลื่นนะต่อไปค่ะมีคลื่นแล้วค่ะเนี่ยเกิดขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะคะในแนวดิ่งและแนวระดับแบบนี้แนวปกติเมื่อไม่มีคลื่นก็คือแนวนี้นะเส้นนี้นะเนี่ยเมื่อไม่มีคลื่นมันจะอยู่แบบนี้ตรงๆนะคะแต่ถ้ามีคลื่นนะคะส่วนข้างล่างสุดเราเรียกว่าท้องคลื่นส่วนที่อยู่ต่ำที่สุดเราเรียกว่าท้องคลื่นนะคะแล้วตรงนี้ล่ะจุดสีเขียวๆล่ะนะคะเราเรียกว่าสันคลื่นนะคะเราเรียกว่าสันคลื่นก็คือจุดที่อนุภาคเคลื่อนที่ขึ้นไปที่ตำแหน่งสูงสุดยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นเม็ดโฟมอนุภาคเม็ดโฟมเคลื่อนที่ขึ้นไปอยู่บนตำแหน่งสูงสุดเลยเราเรียกว่าสันคลื่นนะคะถ้าอนุภาคเคลื่อนที่ลงมาในตำแหน่งต่ำสุดเลยตรงนี้เราเรียกว่าท้องคลื่นนะคะอนุภาคเคลื่อนที่ลงมาต่ำสุดเรียกท้องคลื่นเคลื่อนที่ขึ้นไปสูงสุดเรียกว่าสันคลื่นจำให้ดีนะคะอาจจะมีในข้อสอบง่ายๆอย่าเพิ่งจดนะเดี๋ยวจะบอกว่าให้จดตรงไหนนะคะคราวนี้ส่วนนี้ระหว่างแนวเส้นปกติที่ไม่มีคลื่นกับท้องคลื่นขีดลงมาแบบนี้เราเรียกว่า amplitude ค่ะเส้นแนวปกติขีดขึ้นไปบนสันคลื่นระยะตรงนี้เราเรียกว่า amplitude เหมือนกัน amplitude ทั้งบนและล่าง amplitude ทั้งท้องคลื่นและสันคลื่นได้หมดเลยแต่ต้องวัดกับแนวปกติเมื่อไม่มีคลื่นนะคะเพราะฉะนั้น amplitude ก็คือความสูงของสันคลื่นหรือท้องคลื่นก็ได้นะคะเป็นความสูงนะคะเมื่อวัดจากแนวปกติเมื่อไม่มีคลื่นนะคะก็คือเส้นเนี้ยกับเส้นเนี้ยจะมีค่าเท่ากันนะเรียกว่า amplitude ถ้าเส้นนี้มีค่ายกตัวอย่างเช่น10เส้นนี้ก็จะมีค่า10จำไว้นะคะ amplitude ท้องคลื่นกับสันคลื่นจะมีค่าเท่ากันเสมอค่ะผ่านนะคะเมื่อกี้รู้จักคำว่าท้องคลื่นสันคลื่นและ amplitude ท้องคลื่นสันคลื่นและ amplitude คราวนี้เรามาดูค่ะความยาวคลื่นค่ะลูกทันนะคะลูกทันนะคะมาดูความยาวคลื่นความยาวคลื่นคืออะไรนะคะความยาวคลื่นก็คือระยะเวลาที่คลื่นเนี่ยมันเคลื่อนที่นะคะเมื่อตัวกลางมันสั่นครบ1 รอบนะคะมันจะแทนด้วยสัญลักษณ์นี่ไงระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่เมื่อตัวกลางสั่นครบ1 รอบมีขนาดเท่ากับความยาวที่วัดจากสั่นคลื่น1ถึงอีกสั่นคลื่น1นะคะมีนี่ไงความยาวก็คือวัดจากสันคลื่นนี้เรียกว่าสันคลื่นใช่ไหมคะวัดจากสันคลื่น1ไปอีกสันคลื่น1แล้วเรียกว่าความยาวคลื่นนะคะหรือวัดจากท้องคลื่นได้ไหมได้วัดจากท้องคลื่น1ไปอีกท้องคลื่น1แล้วเรียกว่าความยาวคลื่นนะคะเรียกว่าความยาวคลื่นแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว y กับหัวงองแงงแบบนี้เราเรียกว่าแลมด้านะคะเราเรียกว่าแลมด้านะคะมีหน่วยเป็นเมตรตัว m เนี่ยมีหน่วยเป็นเมตรนะคะความยาวคลื่นมีหน่วยเป็นเมตรวัดจากสันคลื่น1ไปอีกสันคลื่น1ก็ได้หรือวัดจากท้องคลื่น1ไปอีกท้องคลื่น1ก็ได้เรียกว่าความยาวคลื่น4 คำแล้วนะคะ
สั่นคลื่นท้องคลื่น amplitude ความยาวคลื่นโอเคนะคะเดี๋ยวตรงนี้ถ้าใครจะจดไว้สอบก็มาจดย้อนมาจดได้ต่อไปค่ะระยะในแนวดิ่งระยะในแนวระดับเมื่อกี้เราเรียนมาแล้วนะคะเอาอย่างนี้เดี๋ยวให้นักเรียนค่อยกรอกลับไปเนาะกรอกลับไปเพราะว่าอันนี้มันกรอไม่ได้เพราะครูอัดใน PowerPoint นะคะมันกรอไม่ได้ไปจดว่าสันคลื่นคืออะไรท้องคลื่นคืออะไรอยู่ตรงไหนเอาตามความเข้าใจของเราเลยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวนักเรียนลืมเพราะเราเรียนหลายเนื้อหาเนาะ amplitude คืออะไรความยาวคลื่นคืออะไรมีหน่วยเป็นอะไรเขียนตามความเข้าใจของเราได้เลยนะคะเขียนตามความเข้าใจของเราได้เลยคราวนี้มาดูโจทย์ค่ะข้อที่1ถามว่าสันคลื่นและท้องคลื่นอยู่ตำแหน่งใดโอ้ my god ง่ายจังเลยรู้ไหมดูภาพค่ะให้เวลา3 วินาทีติ๊กต๊อกสันคลื่นคือตรงไหนคะจุดที่อนุภาคอยู่บนตำแหน่งสูงสุดข้อนี้มีอยู่2คำตอบนะสันคลื่นคือใครอยู่สูงล่ะ P T ใครอีกคะอยู่สูงใครอีกคะ X ค่ะ PTX ค่ะงั้นข้อนี้ตอบว่าสันคลื่นอยู่บนตำแหน่ง PTX ค่ะท้องคลื่นอยู่ตำแหน่งใดท้องคลื่นก็ตำแหน่งที่มันอยู่ต่ำสุดก็คืออะไรคะ R แล้วก็ใครอีกคะ V ค่ะ R กับ V นะคะนี่คือท้องคลื่นคำถามข้อต่อไปค่ะถามว่าคลื่นที่เกิดขึ้นมี amplitude ถามหา amplitude แล้วนะคะและความยาวคลื่นเป็นเท่าใดข้อนี้มีอยู่2คำถามหาความยาวกับหา amplitude ถูกไหมคะคราวนี้ amplitude ก็คือระยะทางระหว่างแนวเส้นปกติก็คือเส้นนี้ขึ้นไปหาสันคลื่นก็ได้หรือลงมาหาท้องคลื่นก็ได้หนูจะดูจากเส้นไหนก็ได้เพราะฉะนั้นเท่าไหร่คะเลข2เมืองเกิงนี่หน่วยเป็นซมดูให้ดีเพราะฉะนั้น amplitude มีค่าเท่าไหร่คะ2หน่วยคือเซนติเมตรเห็นไหมคะง่ายไหมง่ายนะคะง่ายเมื่อเรารู้ว่าตรงไหนคืออะไรนะคะต่อไปค่ะความยาวคลื่นเป็นเท่าใดความยาวคลื่นเมื่อกี้คุณครูสอนไปแล้วความยาวคลื่นเราจะต้องวัดจากสันคลื่น1ไปอีกสันคลื่น1หรือวัดจากท้องคลื่น1ไปอีกท้องคลื่น1ก็ได้เราเรียกว่าความยาวคลื่นนะคะความยาวคลื่นวัดเลยค่ะช่องนี้3ใช่ไหมคะห่างกันเท่ากับ3ครึ่งของ3ไป4ไป5ไป6นะคะครึ่งหนึ่งก็คือ 1.5 ถูกไหมถูกไหมคะคือ 1.5 เนาะ1.5 วัดไปค่ะวัดไปค่ะได้เท่าไหร่คะเนี่ย 1.5 อันนี้ห่างกันอยู่3ถูกไหมคะอันนี้ห่างกันอีก 1.5 3เป็น4เป็น5เป็น 0.5 บวก 0.5 เป็น6ค่ะเพราะฉะนั้นความยาวคลื่นมีค่าเท่ากับ6หน่วยเป็นแลมด้ามีหน่วยเป็นอะไรคะเมตรค่ะนะคะหน่วยเป็นเมตรนะคะหน่วยเป็นเมตรต่อไปค่ะเมื่อกี้เมตรหรือเซนติเมตรวะน่าจะเป็นเซนติเมตรนะนักเรียนเพราะว่ากอกลับก็ไม่ได้เอายังไงเพราะว่าตรงเนี้ยนะคะมันเขียนหน่วยว่าซมนะคะเพราะฉะนั้นหน่วยเป็นเซนติเมตรนะขออภัยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นความยาวคลื่นจะมีค่าเท่ากับ6 ซมนะคะ6 ซมเมื่อกี้ผ่านสไลด์อะไรมาไม่ได้นะคะคราวนี้มาดูความถี่ลูกอุ้ยเมนี่อย่างนอนนี้หนูงงแล้วนะคะความถี่นะคะความถี่เป็นยังไงนะคะความถี่ก็คือจำนวนรอบที่ตัวกลางสั่นครบรอบหรือจำนวนลูกคลื่นที่เคลื่อนที่ผ่านจุดหนึ่งในตัวกลางใน1 วินาทีนะคะจำนวนรอบที่ตัวกลางสั่นครบรอบหรือ
จำนวนลูกคลื่นที่เคลื่อนที่ผ่านจุดหนึ่งในตัวกลาง1 วินาที แทนด้วยสัญลักษณ์ f แบบนี้นะคะ มีหน่วยเป็นรอบต่อวินาทีหรือเฮิร์ตซ์นะคะ มีหน่วยเป็นรอบหรือวินาทีหรือเฮิร์ตซ์นั่นเองนะคะ คราวนี้ดูนะคะ ระยะทางในแนวดิ่ง ระยะทางในแนวระดับนะคะ สั่นแบบนี้ชื่อไปเรื่อยๆสั่นเรื่อยๆสั่นแบบเนิบๆหนูคิดว่าความถี่มากหรือน้อย น้อยนะคะ แต่ถ้าอ้าวนักเรียนคะสั่นแรงขึ้นค่ะลูกสั่นแรงขึ้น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 ความถี่มากหรือน้อยมากเอาง่ายๆนะคะ ระหว่างกอไก่สีเหลืองมองไม่ค่อยเห็นเลยเนาะผ่านไป3 ชั่วโมงมีขึ้นมาเทียนึงกับขอไข่มีขึ้นทุกวิเลยอะเหมือนหัวใจของหนูตอนนี้เลยค่ะครูนะคะหนูคิดว่ากอหรือขอมีความถี่มากกว่ากันตอบง่ายๆแบบหลับตาตอบเลยคือกอไก่เข้าใจนะคะอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนะคะคลื่นมีหน่วยเป็นอะไรนะเฮิร์ตนะคะต่อไปค่ะอ๋อขอโทษคลื่นมีหน่วยเป็นอะไรความถี่นะคะความถี่มีหน่วยเป็นเฮิร์ตไม่ใช่คลื่นมีหน่วยเป็นอะไรคู่กันเลยเนาะนะคะคราวนี้นักเรียนรู้ไหมว่า amplitude อะไอตรงนี้คือ amplitude ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้เราเรียกว่า amplitude เนาะนักเรียนยิ่ง amplitude มากสูงขึ้นไปอย่างเงี้ยยิ่ง amplitude มากเท่าไหร่นะคะอนุภาคในการทำลายล้างมันก็จะมากเท่านั้นนะคะพลังงานของคลื่นกลนักเรียนจำไว้เลยพลังงานของคลื่นกลจะขึ้นอยู่กับ amplitude คัน amplitude หลายทำลายหลากหลายสึนามิที่เกิดในประเทศไทยเนี่ยก็เกิดจาก amplitude ของคลื่นนี่แหละนะคะมีค่ามากนะคะamplitude สูงพลังงานก็จะสูงนะคะถ้า amplitude ต่ำพลังงานก็จะต่ำจำไว้นะคะต่อไปเราเริ่มใช้ดินสอแตะผิวน้ำเมื่อเวลาผ่านไป1 วินาทีนะคะเกิดลูกคลื่นจำนวน1 ลูกแบบนี้เวลาผ่านไป1 วินาทีเกิดลูกคลื่น1 ลูกขึ้นลงครบ1 รอบเรียกว่า1 ลูกโอเคไหมเกิดสั่นขึ้นเกิดท้องขึ้นครบ1 รอบนี่แบบนี้เรียกว่า1 รอบนะกินน้ำแป๊บหนึ่งนะคอแห้งนะคะคราวนี้ภาพต่อไปเมื่อเวลาผ่านไป1 วินาทีเริ่มใช้ดินสอแตะผิวน้ำเหมือนกันแต่เมื่อเวลาผ่านไป1 วินาทีเกิดจำนวนลูกขึ้นจำนวน2 ลูกรู้ได้ยังไงว่า2 ลูกคะครูขึ้นลงนับ1ขึ้นลงนับ2นะคะเกิดลูกขึ้นจำนวนกี่ลูกคะลูก2 ลูกขึ้นหนูคิดว่าใครมีความถี่มากกว่ากันระหว่างแตะผิวน้ำ1 วินาทีเกิดลูกขึ้น1 ลูกวาดใหม่ก็ได้มันกอกลับไม่ได้ใครรู้วิธีกอกลับเวลาเราอัดหน้าจอจากอันนี้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะขึ้นลงแบบนี้ใช่ไหมคะภาพที่แล้วเกิดลูกขึ้น1 ลูกครูถามหน่อยลูกขึ้น1 ลูกกับลูกขึ้น2 ลูกเนี่ย2 ลูกภาพกอไก่กับภาพขอไข่ใครมีความถี่มากกว่ากันติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก1 2 3 4 5ตอบว่าใครคะกอไก่ค่ะมีความถี่มากกว่านะคะผ่านค่ะอีกอย่างนี้ทำให้ตัวกลางสั่นด้วยความถี่น้อยลูกคลื่นในช่วงเวลา1 วินาทีมีจำนวนน้อยคลื่นมีความถี่ต่ำความยาวคลื่นมากนะคะกับภาพขอไข่ทำให้ตัวกลางสั่นด้วยความถี่มากเห็นไหมคะว่าความถี่มากกว่าลูกคลื่นเคลื่อนที่ใน1 วินาทีมันจะมีจำนวนมากกว่าเห็นไหมคะลูกคลื่นนับมีกี่ลูกขึ้นลงนับ1ขึ้นลงนับ2ขึ้นลงนับ3ขึ้นลงนับ4ขึ้นลงนับ5ขึ้นลงนับ6มี6 ลูกอันนี้ล่ะขึ้นลงนับ1ขึ้นลงนับ2ขึ้นลงนับ3อันนี้มีลูกขึ้นกี่ลูก3 ลูกข้างล่างมีลูกขึ้นกี่ลูก6 ลูกนะคะเพราะฉะนั้นขอไข่จึงมีความถี่มากกว่า
นะคะมีความคลื่นมีความถี่สูงถูกต้องนะคะความยาวคลื่นสั้นความยาวคลื่นนับจากสันคลื่น1ไปอีกสันคลื่น1ก็วัดตรงนี้นะคะความยาวคลื่นอันนี้เหมือนกันวัดจากสันคลื่น1ไปอีกสันคลื่น1นี่ใครยาวมากกว่าล่ะกอไก่หรือขอไข่กอไก่เพราะฉะนั้นความยาวคลื่นสั้นถูกต้องข้างบนความยาวคลื่นสูงกว่าหรือมากกว่าถูกนะคะนี่เปรียบเทียบให้ดูนะถ้าความถี่มากนะคะจำนวนลูกคลื่นก็จะมีเยอะกว่านะคะความถี่สูงกว่านะคะแล้วก็ความยาวจะสั้นแต่ถ้าความถี่น้อยนะคะความยาวคลื่นก็จะมากกว่านั่นเองผ่านค่ะต่อไปนะคะรบกวนตัวกลางของคลื่นด้วยพลังงานน้อยคลื่นมีแอมพลิจูดต่ำเหมือนที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้ก็คือแอมพลิจูดถ้าเกิดแผ่นดินไหวแบบขนาดต่ำๆก็จะเกิดแอมพลิจูดต่ำถ้ามันเกิดรบกวนตัวกลางมากแอมพลิจูดก็จะมากเกิดแผ่นดินไหวแบบรุนแรงแอมพลิจูดก็จะสูงแบบนี้ถ้าเกิดแผ่นดินไหวน้อยๆกระจิกกระจอกก็จะเกิดแอมพลิจูดต่ำยกตัวอย่างเช่นครูโยนก้อนหินภาพกอไก่โยนก้อนหินเท่านี้ก้อนหินที่แบบว่าไว้ยิงหนังสติ๊กนะคะเท่านี้กับภาพขอไข่ครูโยนก้อนหินขนาดเท่านี้ก้อนหินที่เหมือนอยู่บนภูเขาอะไรประมาณนี้นะคะแน่นอนว่าภาพขอไข่ก็จะเกิดแอมพลิจูดที่สูงกว่านะคะเมื่อแอมพลิจูดสูงกว่าก็จะเกิดพลังการทำลายล้างมากหรือน้อยมากกว่าพลังของคลื่นกลจะอยู่ที่แอมพลิจูดนะคะผ่านนะอันนี้ครูอธิบายไปแล้วเนาะนะคะ สรุปนิดนึงก่อนอันนี้เข้าสู่ข้อคำถามแล้วใช่ไหมนี่สรุปนิดเดี๋ยวค่อยไปสรุปข้างหลังแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปสรุปข้างหลังแล้วกันเนาะนะคะนักเรียนสะบัดสปริงอย่างต่อเนื่องให้เกิดคลื่นตามขวางแสดงว่าสะบัดมือทิศทางของมือเป็นยังไงคะขึ้นลงคลื่นเคลื่อนที่ไปอย่างนี้ทิศทางของคลื่นแบบนี้นะเกิดเป็นคลื่นตามขวางเมื่อเวลาผ่านไป2วินาทีสังเกตคลื่นในสปริงที่เกิดขึ้นเป็นดังภาพคลื่นดังกล่าวมีความถี่เท่าใดเขาถามหาความถี่ค่ะลูกนะคะเขาถามหาความถี่ของคลื่นจะหาได้จากเมื่อกี้ครูบอกสูตรความถี่ไปหรือยังนะคะจดไปก็ได้ความถี่เราสามารถพิมพ์ได้ไหมเนี่ยจดไปนะอาจจะมีออกข้อสอบความถี่จะเท่ากับจำนวนโอ้ยมาเรียนตนเด็กหน่อยแถมบัดนี้นะคะจำนวนรอบที่ตัวกลางเคลื่อนที่นะคะจำนวนรอบที่ตัวกลางเคลื่อนที่ครบมะมันต้องครบด้วยนะครบรอบนะคะหารด้วยเวลาจำนวนรอบนะคะที่มันเคลื่อนที่ได้กี่รอบหารด้วยเวลานะคะหารด้วยเวลาอันนี้เขาบอกรอบเราไหมเขาไม่ได้บอกนะเขาไม่ได้บอกเราก็นับไปเลยเราเก่งอยู่แล้วเราเรียนมาแล้วนี่เพราะฉะนั้นความถี่ของภาพนี้จะได้เท่ากับแทนค่าลูกแทนค่ามันขึ้นลงกี่รอบเนี่ย1 2ขึ้นลงนับ3ขึ้นลงนับ4ขึ้นลงนับ5ขึ้นลงนับ6ก็คือ6หารใช้เวลาเท่าไหร่คะ2วินาที6หาร2ค่ะเท่ากับเท่าไหร่คะ6หาร2ค่ะครูคะหารให้ดูหน่อยค่ะได้ค่ะนะคะ2 1เป็น2ตัด2 2 3เป็น6
เหลือเท่าไหร่คะ3/1ตอบ3หน่วยเป็นความถี่หน่วยเป็นเนี่ยข้างบนเนี่ยรอบต่ออะไรคะต่อข้างล่างเนี่ยต่อไม่ใช่ต่อเวลานะคะลูก ต่อวินาทีค่ะไอเวลาตรงเนี้ยมันมีหน่วยเป็นวินาทีนะคะเพราะฉะนั้นความถี่ข้อนี้มีค่าเท่ากับ3รอบต่อวินาทีค่ะโอเคนะคะหรือว่าอีกค่าหนึ่งก็คือเฮิร์ตใช่ไหมความถี่อะความถี่มีหน่วยเป็นเฮิร์ตนะคะหรือเรียนจะตอบ3รอบต่อวินาทีก็ได้หรือใครจะตอบ3เฮิร์ตก็ได้นะคะได้เหมือนกันนะต่อไปค่ะอันนี้เฉลยไปแล้วนะคะต่อไปนักเรียนใช้ดินสอแตะผิวหน้าของน้ำที่จุด A ใช้ดินสอแตะตรงนี้ค่ะที่จุด A ค่ะแตะจึ้งค่ะแล้วสังเกตพบว่าเกิดคลื่นเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B คลื่นเคลื่อนที่จาก A ไป B ครูคะครูขีดเส้นตรงใช่ไหมคะเนี่ยนะคะและพบว่าเม็ดโฟมที่อยู่บนผิวน้ำเคลื่อนที่ขึ้นลงในแนวดิ่งถ้าครูถามว่าเป็นคลื่นอะไรหนูตอบได้ไหมเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นลงในแนวดิ่งเนี่ยขึ้นตามขวางใช่ไหมคะเคลื่อนที่ขึ้นลงในแนวดิ่งแบบนี้ถ้าพบว่าในเวลา5วินาทีบอกเวลาแล้วเม็ดโฟมเคลื่อนที่ขึ้นลงครบกี่รอบพอดี8รอบคลื่นดังกล่าวมีความถี่เท่าไหร่อันนี้ง่ายนะคะบอกอันนี้มาเลยบอกเขาเรียกอะไรนะคลื่นเคลื่อนที่ขึ้นลงครบกี่รอบเนี่ยบอกรอบเรามาเราไม่ต้องนับเองความถี่เท่ากับอะไรคะจำนวนรอบที่คลื่นที่ตัวกลางเคลื่อนที่ครบรอบนะคะมันเคลื่อนที่ครบกี่รอบนะ8รอบพอดีหารด้วยอะไรนะคะเวลาบอกเวลามาไหมบอกค่ะเวลาเท่าไหร่คะ5ค่ะหน่วยเป็นอะไรคะวินาทีค่ะเพราะฉะนั้นหารค่ะเพราะฉะนั้นความถี่ของข้อนี้จึงมีค่าเท่ากับหารแล้วได้เท่าไหร่คะ1.6นะคะหน่วยเป็นรอบต่ออะไรคะวินาทีค่ะหรืออะไรคะหรืออะไรก็ได้คะเฮิร์ตนะคะหรือเฮิร์ตก็ได้นะคะผ่านค่ะสรุปนะคะสรุปก็คือว่าในคลื่นกลนะคะพลังงานมันจะถูกส่งผ่านตัวกลางนะคะโดยอนุภาคของตัวกลางเนี่ยมันจะไม่เคลื่อนที่ไปกับคลื่นด้วยนะคะ2นะคะคลื่นแผ่ออกมาจากแหล่งกำเนิดคลื่นอย่างต่อเนื่องนะคะและมีรูปแบบที่ซ้ำกันอยู่เรื่อยๆนะคะรู้ได้ยังไงว่ารูปแบบมันซ้ำกันนะคะเรารู้จากสันคลื่นครูคะสันคลื่นค่ะพิมพ์ผิดนะคะสันคลื่นท้องคลื่นความยาวคลื่นความถี่คลื่นและแอมพลิจูดนะคะเส้นปกติสันคลื่นท้องคลื่นนะคะความยาวคลื่นความถี่คลื่นและแอมพลิจูดนะคะสังเกตว่ามันจะแอมพลินะมีลอลิงด้วยนะคะมันจะรูปแบบมันจะเกิดต่อเนื่องแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราจึงรู้ว่าคลื่นที่แผ่ออกมาเนี่ยมันเกิดขึ้นเหมือนเดิมเลยแล้วมันเกิดแบบนี้เรื่อยๆนะคะคราวนี้ข่าวดีนะคะข่าวดีก็คือว่าในชั่วโมงนี้นักเรียนไม่ต้องส่งงานนะคะครูจะให้คะแนนจากการเข้าเรียนโดยการเช็คชื่อไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะเช็คชื่อไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างแต่ถ้านักเรียนคนใดที่เข้ามาเรียนได้แต่ไม่มี Account YouTube นะคะนักเรียนก็แจ้งเข้าไปใน Facebook กลุ่มนะคะว่าหนูไม่สามารถที่จะเช็คชื่อในคอมเมนต์ได้ค่ะนะคะก็แจ้งมามีกี่คนเดี๋ยวครูจะเปิดให้เช็คชื่อใน Facebook นะคะสำหรับใครที่เช็คชื่อไม่ได้แจ้งด้วยนะคะงานไม่ต้องส่งเพราะว่าอะไรเห็นนักเรียนหลายๆคนนะคะก็ต้องทำงานส่งในหลายวิชาเนาะคราวนี้สำหรับชั่วโมงนี้ครูจะยังไม่ให้งานนะคะให้นักเรียนเคลียร์งาน
เก่าออกให้หมดก่อนนะคะแล้วก็ใครนะคะที่ยังไม่สอบกลางภาคครูจะเปิดสอบในวันนี้เวลา 16 นาฬิกานะคะเข้ามาสอบเก็บคะแนนให้เรียบร้อยเพราะว่าครูจะกรอกคะแนนกลางภาคและก่อนกลางภาคแล้วใครยังไม่ส่งงานส่วนไหนนะคะก็จัดการตัวเองให้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะชั่วโมงหน้าคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ